ช่วงนี้จะยังไม่มีการอัปโหลดคลิปนะคะเพราะอยู่ในช่วงการออกพื้นที่วันนี้ก็กำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยเพื่อประชุมจัดตั้งสาขาอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเหตุการณ์ต่างๆความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปถ้าคืนนี้อัปโหลดทันก็จะอัปโหลดคืนนี้ถ้าไม่ทันก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ